ปลดครับโอ้โดนหัวเลยครับเข้าหัวเลยตัวสวยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้มีแค่10หลังเองก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พอดีเดินทางมาต่างจังหวัดนะครับผมก็พอดีทางเพื่อนๆเขาโทรสั่งหนูนะครับผมเป็นหนูนานะฮะก็มีโอกาสได้เดินมาดูตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผมก็พอดีมันมีรูหนูก็วันนี้ก็เลยว่าจะลองมาดักดูก็มีกับแค่10หลังเองนะครับผมก็เลยจะมาลองดักดูก็เหยื่อเป็นเหยื่อหอยนะครับเหยื่อหอยเป็นหอยเชอรี่นะครับผมก็เดี๋ยวลองมาใส่ดูกันว่าจะมีตัวไหมเพราะว่ามันมีรอยที่เขาโพยไว้นะครับขาวๆเป็นรอยเขาดักอยู่ก่อนแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ในพื้นที่นี้เขาจะเป็นบ่วงกันแต่ของผมมันจะเป็นตัวนี้กับวงเดือนนะครับผมกับดักหนูนะฮะก็เดี๋ยวไปรุ่นกันนะครับผมก็หมายก็เป็นหมายตามใกล้ๆป่ายางป่าอ้อยตามคันนานะครับผมที่มันลกๆก็จะมีรูหนูมีทางหนูเดี๋ยวไปรุ่นกันนะครับผมตอนนี้ผมก็จะใส่ก่อนประมาณสัก2-3 ทุ่มผมก็จะมายามแล้วก็รอบเช้าอีกรอบนึงก็มาดูจะหมานไม่หมานนะครับผมก็จะมีของฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากเพื่อนๆไหมนะครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามรุ่นกันก็เป็นไม้ที่เราใส่นะครับแล้วกลับจะมีทางหนูโล่งๆอยู่เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมทางตรงนี้ครับผมทางตรงนี้เรามาสั่นตกมากเลยครับนี่ครับมีทางน่ามาสั่นตกมากเลยเดี๋ยวตรงนี้ใส่สัก2-3หลังใส่เลยครับผมก็เดี๋ยวจะใส่จุดนั้นเลยครับผมก็ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม10หลังก็เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันนะครับก็จะมีตัวไหมจะหมานไม่หมานก็ยังไงก็ประมาณสัก2-3 ทุ่มนะครับผมเดี๋ยวเราจะมายามกันอีกรอบหนึ่งก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องขอตัวกลับก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณสัก5 โมงกว่าเดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับท่านผู้ชมก็พอดีผมจะมายามเป็นกับดักหนูนะครับก็ดักไป10หลังนะครับผมวันนี้ก็ลมค่อนข้างที่จะแรงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมจะหมานไม่หมานคืนนี้ก็10หลังจะมีแต้มไหมก็เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าตอนนี้ผมเดินเข้ามาก็จะมีคนที่เขาเดินทั้งส่องทั้งดักนะครับตามคันนาก็ไม่รู้ว่าเขายามไปก่อนแล้วหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมก็มาดู2 หลังเป็น2 หลังแรกนะครับผมที่ผมดักเมื่อช่วงหัวค่ำนะอันนี้ก็จะเป็นโปรยเป็นหมายที่เราหมายไว้ก็ยังอยู่ปกตินะครับผมหอยยังอยู่ปกติแถมมีมดมีแมงอะไรขึ้นด้วยดูมันเงียบยังไงแปลกๆครับว่าหนูแถวนี้มันไม่กินหอยหรือเปล่ามีอีกหลังนึงข้างๆกันผมโปรยไว้ผมโปรยไว้โอ้ยอันนี้ของเขานี่เราโปรยไว้ไม่ใช่
นี่มาแล้วครับ1 แต้มครับผมท่านผู้ชมไซส์สวยเลยครับผมนี่ผมใส่ไว้ข้างในดักไว้ข้างในมันติดแล้วมันลงมาข้างล่างตัวสวยเลยน่าจะติดเต็มหัวค่ำแล้วก็มีแข็งเลยนี่แต้มแรกครับผมไซส์สวยเลยครับเป็นหนูนานะครับผมไซส์ใหญ่เลยโอเคมา1 แต้มนะครับปวดโดนหัวเลยครับเข้าหัวเลยตัวสวยครับนะเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราก็จะดักที่เดิมนี่แหละครับผมจะมีเหยื่อใส่ไว้ที่เดิมครับผมมาแต้มแรกเดี๋ยวก็ไปดูหลังต่อไปครับผมก็ตรงนี้หมายสวยนะครับท่านผู้ชมหมายที่ผมมาดูเมื่อหัวค่ำมันสวยหมายสวยอยู่ก็ยังอยู่ปกติครับหลังนี้ตรงนี้มีอีกหลังนี่ที่ผมดักแล้วโดนมดแดงกัดก็ยังอยู่ปกติแต่ผมจะย้ายไปตรงนู้นดีกว่าครับเพราะว่าตอนผมเดินลงมาผมเห็นหมายมันสวยเราเก็บดีกว่าย้ายไปใส่ฝั่งนู้นครับฝั่งก็ยังเงียบอยู่ครับอาจจะเป็นเพราะว่ามดแดงมันเข้ามาไอ้นี่หรือเปล่าคือผมใส่กลับไว้แล้วมดแดงมันมาขึ้นหอยผมไม่แน่ใจผมว่าอาจจะเป็นเพราะมดแดงมันขึ้นหรือเปล่านะหนูมันเลยไม่กล้าเข้ามากินว่าแปลกๆอยู่นะความจริงหนูน่าจะมีตัวแต่มันมีมดแดงครับเดี๋ยวลองยังไงดีปล่อยไปก่อนหลังนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับมดแดงมันขึ้นเหยื่อว้ามีส่วนนะมดแดงมันขึ้นหนูเลยมันไม่กล้าเข้ามากินหรือเปล่าก็เหลืออยู่4 หลังสุดท้ายครับผมก็มดแดงมันขึ้นครับผมเหยื่อหนูมันอาจจะไม่กล้ากินเดี๋ยวมาลุ้นอีก4 หลังฝั่งนี้มีสักตัวไหมหลังตรงนี้ครับมีโพยเงียบครับยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างจริงๆหนูมันน่าจะเยอะทำไมไม่ค่อยมีตัวยิ่งไม่กินหอยอีกหลังโอ้อันนี้บ่วงเขาน่าจะเพิ่งเอามาใส่นั่นนี่ผมดูแล้วเนี่ยครับผมก็ตอนผมมาเมื่อตอนหัวค่ำมันไม่มีนะครับกลับผมอยู่เหมือนเดิมเหลือ2 หลังสุดท้ายแล้วครับไม้สวยแต่ว่าหนูมันไม่ออกได้ยังไงลมมันแรง2 หลังสุดท้าย
อ้ยังอยู่เหมือนเดิมมดขึ้นเหมือนเดิมนี่นักเนี่ยยังไงเนี่ยอันนี้ก็เหมือนเดิมครับแต่เหยื่อหมดไอ้ตัวนี้แอบมากินเหยื่อครับแต่กลับไม่ลั่นแปลกๆเลยก็สรุปผลงานช่วงกลางคืนนะครับผมก็ได้มาแต้มเดียวนะครับก็ยังถือว่าไม่เหี้ยวก็ต้องมารอลุ้นกันช่วงเช้าครับผมก็สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมก็ตอนนี้จะพามาเก็บกับดักหนูนะครับผมหนาวครับค่อนข้างที่จะหนาวเลยไม่อยากตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดนะตอนนี้ก็6 โมงครึ่งอากาศมันหนาวนับค้างโอ้โหเปียกเดี๋ยวไปลุ้นกันนะผมจะมีตัวมีแต้มให้ได้ชมกันไหมฮะเมื่อคืนก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับเมื่อคืนเขาก็มาผมเห็นส่องไฟแถวนี้แหละเขาก็มาดักเป็นบ่วงน่าจะดักที่หลังผมนะเพราะว่าช่วงหัวค่ำผมที่ผมมาดักนะมันไม่มีพอกลางคืนมาผมเห็นมันมีบ่วงไปเสียบไปตามปากรูเขาน่าจะมาเสียบกันกลางคืนก็อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวไปดูของเขาน่าจะมายามก่อนนั่นแหละนี่เป็นหลังแรกที่ผมย้ายมาเมื่อคืนครับผมหลังที่ผมย้ายมาโอ้ยังอยู่เหมือนเดิมครับแปลกเลยเดี๋ยวไปดูหลังที่2ครับผมหนูมันไม่กินหอยแถวนี้ก็ไม่มีโอกาสแก้ตัวผมว่าพรุ่งนี้ก็ต้องจะกลับแล้วโอ้เหยื่อยังอยู่ครบครับ2 หลังแล้วยังเงียบอยู่ถึงหลังที่3ครับเงียบเหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปดูหลังที่4ครับผม3 หลังผ่านไปเงียบมาดูหลังที่4นับค้างเปียกหลังที่4อันนี้โอ้โดนหนูน้อยครับติดเดียวเองนี่ครับผมลูกมันลูกแม่มันอยู่ไหนก็หลังที่4เป็นลูกหนูครับผมตัวติดเดียวเองหมดเตียงเลยไปดูหลังที่5เงียบกึดครับหลังที่5เงียบผ่านไป5 หลัง หนูน้อยมาตัวเดียวครับผมติดเดียวเองลูกมันหนูมันรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรือว่ายังไงเพราะว่าดูทางดูรูมันก็เยอะแต่รอยคนดักคนหาก็มีเยอะเหมือนกันครับผมน่าจะหาทุกคืนหนูอาจจะรู้นะฮะเดี๋ยวมาลุ้นหลังที่6นะผมหลังที่10นี่มันโพยใหญ่เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรในกอไผ่ครับผมก็สรุปได้รอบละแต้มหนู2 ตัวแล้วผมกับ10 หลังก็หนูมันอาจจะรู้หรือไม่ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมแต่ผมเห็นรอยเขากองข้าวยิงก็รอยหนูมันกินรอยมันเก็บเม็ดข้าวอยู่แต่หอยกลับไม่ค่อยกินไม่ค่อยเข้าแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสแก้ตัวทั้งหมายนี้เพราะว่าต้องกลับไปทำงานนะครับผม
ถ้าอยู่เป็นหมายใกล้ๆที่ผมทำงานก็อาจจะมีแก่มือครับมีกลับ10 หลังก็ได้หนูมา2 ตัวตัวใหญ่ตัวนึงครับตัวเล็กตัวนึงรอบละตัวก็พอได้ย่างนะครับผม2 ตัวโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ